วัสดีครับบันทึกเตียวอยู่ตรงวังบัวบานป้าเงิบอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุ๋ยนะครับตรงนี้ตั้งเดี๋ยวจะขึ้นไปดอยสุเทพนะครับก็ต่างป้านก็เลยแวะแล่หัวข้างในมันมีอะไรนะครับก็จะเป็นทางเดินกันเนี่ยแต่ได้ยินเสียงลำธารโอ้เป็นน้ำตกครับด้านล่างได้ยินเสียงน้ำตกเดี๋ยวมีทางเดินนะครับเดินลงไปเลยบรรยากาศข้างหลัง น้ำตกห้วยแก้วใส่น้ำแห่งความทรงจำเป็นน้ำตกห้วยแก้วด้านหลังก็มีศาลาให้นางปักศาลารักน้ำสร้างฝ้ายลงมาเลยตรงนี้ก่อนแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมานั่งพักผ่อนริมลำธารนะครับเป็นลำธารเล็กๆไม่ใหญ่มากเป็นน้ำตกตรงนู้นเดินมาศาลาตรงนี้ก็จะเห็นวิวของเมืองเชียงใหม่นี่ครับน้ำตกตรงนี้เป็นวิวเมืองเชียงใหม่ก็มีคนลงไปเล่นน้ำอันตรายห้ามเล่นน้ำก็มีป้ายบอกไว้ห้ามลงเล่นน้ำบริเวณตรงนี้นะครับแต่ว่าลงมาถ่ายรูปได้เพราะน้ำไหลแรงมากเองน้ำแรงเนี่ยน้ำแรงแล้วก็อินมันชันนะครับแล้วก็อินหลืนก็ห้ามเล่นน้ำแบบนี้มาใต้รูปได้ด้านนู้นมีทางเดินนะครับเดินเข้าไปในป่านะครับแล้วก็มันจะไปเลียบไปกับน้ำตกนะครับเดินเวียนไปนู่นเลยเดี๋ยวผมคงไม่เดินไปเดี๋ยวคงต้องลงกลับไปด้านหลังนี่เลยบรรยากาศตรงนี้อีกสักครั้งนี่ครับก็จะไล่ลงไปด้านหลังโอเคครับพบกันไม่คลิปหน้ากับบันทึกเดียวอย่างอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็กดติดตามกดกระดิ่งสวัสดีครับ